ายุฤดูร้อนแรงวัวตายควายล้มหลังคาเปิดเวทีพังพายุลูกเห็บถล่มวันนี้35จังหวัดรับมือต่ออัปเดตล่าสุดแนวโน้มลักษณะอากาศ10วันข้างหน้าสวัสดีค่ะวันพุธที่10เมษายน2567มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสืบเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาช้อนปะทะกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดที่สะสมอยู่ในหลายพื้นที่ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดพาดผ่านบริเวณภาคเหนืออีกทั้งยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาเสริมทับอีกแรงเป็นเหตุให้เมื่อวานที่ผ่านมาหลายพื้นที่ต้องเจอกับอิทธิฤทธิ์ของพายุฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณพื้นที่บ้านหนองม้าอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวควายตายรวด6ตัวคาที่นอกจากนี้เวทีหมอลำคณะหมอลำเพชรลำเพลินประสบกับพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้เวทีเกิดความเสียหายในพื้นที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ทั้งยังเกิดเหตุพายุฝนพัดลมรุนแรงพื้นที่บนดอยภูขัดอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องได้รับความเสียหายส่วนในพื้นที่บ้านแม่แพตำบลกองก๋อยอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนถูกพายุลูกเห็บพัดถล่มขาวโพลนทั่วดอยพื้นที่ใกล้เคียงเจอลมกระโชกแรงทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายเช่นกันและปิดท้ายกันที่เวลา 15 นาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมาเกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มบ้านเมืองน้อยหมู่ที่8ตำบลแม่เจดีใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะเห็นได้ว่าพายุฤดูร้อนแม้กระจายตัวเกิดขึ้นเพียงบางแห่งบางพื้นที่แต่ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกอันเป็นตัวการสำคัญที่สร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนทรัพย์สินผลผลิตทางการเกษตรและฆ่าชีวิตสัตว์เลี้ยงทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับรู้เท่าทันถึงลักษณะอากาศที่จะส่งผลกระทบสร้างความเสียหายและยังเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือเอาไว้ก่อนล่วงหน้านั่นเองในการนี้แอดมินและทีมงานขอแสดงความเสียใจไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่านขอให้ได้รับการช่วยเหลือและผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆโดยเร็วเมื่อกลับมาติดตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาควบคู่กับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้ยังคงมีพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอันได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรตากเลยชัยภูมินครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองซึ่งจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ชี้ให้เห็นว่าวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแนวปะทะอากาศจะเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันตกในขณะที่ทางด้านทิศตะวันออกของภาคฝนจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดอาจมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งในขณะที่แนวปะทะอากาศส่วนใหญ่จะเคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณภาคเหนือจึงทำให้วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งแต่ในตอนกลางวันยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่24องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะพุ่งไปที่43องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่
กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งในขณะที่ตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่24องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะอยู่ที่39องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่42องศาเซลเซียสภาคตะวันออกวันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่39องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่28องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่39องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งโดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปในตอนกลางวันโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่38องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าอยู่ที่25องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่39องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือพายุฤดูร้อนควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงอันเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดฟ้าผ่าได้ง่ายอีกทั้งเมื่อเจอลมกระโชกแรงจะหักพังล้มโค่นได้ง่ายอาจส่งผลกระทบทำให้เราบาดเจ็บรวมถึงทรัพย์สินเสียหายเราจึงไม่ควรอยู่ใกล้ในบริเวณดังกล่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองควรต้อนสัตว์เลี้ยงเข้าสู่โรงเรือนเพื่อป้องกันฟ้าผ่าสัตว์เลี้ยงบาดเจ็บล้มตายนอกจากนี้ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากในช่วงกลางวันทุกพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ในช่วง 35-43 องศาเซลเซียสควรหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการทำกิจกรรมอื่นๆกลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆอาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนอกจากนี้ให้เฝ้าระวังโรคที่จะติดตามมากับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเช่นโรคท้องร่วงอาหารเป็นพิษรวมถึงโรคพิษสุนัขบ้าเป็นต้นจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่11เมษายนแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นประกอบกับอิทธิพลของกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่เคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาและภาคเหนือตอนบนส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศส่วนมากในบริเวณภาคเหนือในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางแห่งโดยในวันที่11เมษายนทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งรายชื่อพื้นที่รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนซึ่งได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และตาก
แต่อย่างไรก็ดีในช่วงกลางวันยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณภาคเหนือยังคงพุ่งทะลุไปที่ 43 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆอุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ในช่วง 35-42 องศาเซลเซียสนั่นชี้ให้เห็นว่ายังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปเช่นกันขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพพื้นที่เสี่ยงรับมือพายุฤดูร้อนควรเตรียมตัวรับมือและระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ10-20%ของพื้นที่โดยยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นในวันที่12-17 เมษายน 2567ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวกลับมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาพรวมฝนจะลดลงแต่ยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกบริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในขณะที่บริเวณภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า1เมตรจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศที่แปรปรวนหลายสาเหตุปัจจัยวนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบทำให้บางช่วงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ดีสภาพอากาศโดยทั่วไปจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเป็นหลักทุกท่านจึงควรดูแลรักษาสุขภาพและติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ